โรซอร์หรือสัตว์เลื้อยคลานบินได้ชนิดใหม่ของประเทศไทยนะครับแล้วก็เป็นชนิดพันธุ์แรกที่เจอในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับเราตั้งชื่อวิทยาศาสตร์ว่าการูแดปเทอรัสบุปโตตินะครับหมายถึงปีกครุฑตั้งชื่อเพื่อเป็นเกียรติให้กับดรเอริกบุปโตนะครับนักบรรพชีววิทยาชาวฝรั่งเศสที่ทำงานในประเทศไทยตั้งแต่ยุคบุกเบิกนะครับในช่วงเวลากว่า 40 ปีมานี้นะครับก็การูแดปเทอรัสนะครับเป็นเทโรซอร์ที่มีขนาดกลางๆนะครับมีความยาวปีกฝั่งหนึ่งไปถึงปีกฝั่งหนึ่งประมาณ 2.5 เมตรนะครับแต่ว่าเทโรซอร์นะครับหรือสัตว์เลื้อยคลานบินได้เนี่ยจริงๆแล้วในช่วงยุคของไดโนเสาร์ช่วงสุดท้ายเนี่ยสามารถใหญ่โตได้นะครับเท่ากับยีราฟ1ตัวเลยนะครับสามารถมีปีกกว้างนะครับเท่ากับเครื่องบินเล็ก1คนขับได้เลยนะครับก็เป็นหนึ่งในสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่โลกเคยมีมาที่บินได้นะครับพบอยู่ที่อ่างเก็บน้ำพระโปรงนะครับอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะครับเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่น่าจะมีศักยภาพต่อเนื่องในอนาคตเนื่องจากมีซากดึกดำบรรพ์จำนวนมากนะครับที่เราเริ่มพบแล้วก็อยู่ในกระบวนการศึกษาวิจัยนะครับผมสำหรับฟอสซิลของการูแดปเทอรัสนะครับก็ได้แจ้งพบนะครับให้กับกรมทรัพยากรธรณีตามกฎหมายพระราชบัญญัติคุ้มครองซากดึกดำบรรพ์แล้วนะครับก็หลังจากนี้กรมทรัพยากรธรณีก็น่าจะดำเนินการนะครับมาขึ้นทะเบียนซากดึกดำบรรพ์การูแดปเทอรัสต่อไปนะครับหลังจากนี้นะครับเรายังมีงานวิจัยนะครับแล้วก็สัตว์ตัวใหม่ๆโดยเฉพาะไดโนเสาร์เนี่ยที่อยู่ในระหว่างการวิจัยของเราอีกหลายๆชนิดนะครับก็น่าจะมีความคืบหน้าอีกในช่วงปลายปีนี้จนถึงต้นปีหน้าก็จะมีสัตว์เลื้อยคลานนะครับไดโนเสาร์ตัวใหม่ๆออกมาให้ได้ตื่นเต้นอีกนะครับการูแดปเทอรัสนะครับก็เป็นเทโรซอร์ที่เรามีความร่วมมือนะครับกับหลายๆหน่วยงานทั้งกรมทรัพยากรธรณีนะครับซึ่งเราเพิ่งทำการเซ็น MOU ต่อเนื่องกันไปนะครับแล้วก็หน่วยงานความร่วมมือจากต่างประเทศนะครับทั้งประเทศจีนแล้วก็ประเทศบราซิลนะครับตอนนี้เราได้เซตนิทรรศการเทโรซอร์ขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีการออนทัวร์นะครับนำนิทรรศการแล้วก็ตัวการูแดปเทอรัสเนี่ยไปให้ผู้คนนะครับในพื้นที่ทั่วประเทศไทยในพิพิธภัณฑ์ต่างๆนะครับก็สามารถติดตามได้ในเพจของศูนย์วิจัยและการศึกษาบรรพชีววิทยานะครับว่าปีนี้นะครับการูแดปเทอรัสจะไปออนทัวร์ที่ไหนบ้างนะครับ